สวัสดีครับวันนี้ Feelfree Kayak Fishing ก็จะพาทุกคนไปตกปลากันกลางทะเลครับแนวไลท์จิกวันนี้เราจะไปกันด้วยเรือฟรีรุ่นรัว 13.5 ครับและปลาที่เราตกวันนี้สู้ไม่หมดไม่ยอมไม่ง่ายมีหลายก๊อกแน่นอนครับคือจังหวะที่ผมจิกตัวนี้ขึ้นมาครับจังหวะปั่นจิกขึ้นมาเหยื่อจะขึ้นมาถึงผิวน้ำแล้วแต่พอดีเห็นเงาดำๆตัวยาวๆมันขึ้นมาแล้วบอกเฮ้ยขึ้นมาแล้วแต่มันจะสุดแล้วไงผมเลยต้องเปิดหน้าลอกเพื่อเหยื่อลงไปตามมันเรียกมันกลับมาใหม่จังหวะที่ปล่อยเหยื่อทิ้งลงไปจังหวะนั้นแหละครับมันฉวยเหยื่อทันทีและหลังจากนั้น20นาทีสู้ไม่มีหมดก็จริงๆถึงมันขึ้นมาผิวน้ำนะครับมันก็ลงไปอีกขึ้นมาลงไปอีกปลาตัวนี้ปลาชนิดนี้ถ้าสู้แบบแนวจิกนะครับไม่มีหมดสุดยอดในการผจญภัยตกปลาบนคายักแนวจิกกิ้งเลยครับเดี๋ยวไปดูกัน I told you big one Capitano said no lah ah it's good ไอ้ซีโคเบียร์Be careful. Yeah. No. Pass me the rod. Yeah. 冇咁容易燒啊！冇咁容易燒啊！God！ Let's grab the tail. You need some help? No. Do this. You can do it. I can do this. Yeah! I did it! Yeah! Cobia! 做啥啊？打比。哎呦， I did it! Yeah! 4公斤有哦，哦，超哦，这是。超过好，是23哦。 Got to release it? Yeah. No, take go home. We go. Get down. 有。哇！
What is it? 12 kilo? Yeah. The underwater camera? You ready? Okay. Okay, this is water. Back to the deep. Fishing in Malaysia is good. I told you. Malaysia is awesome. Fishing here.